แล้วบ้านแต่ขายผลราคาเท่าไหร่ค่ะแล้วเป็นตัวกับหมูเด็กคนนั้นไปเหมาทุกท่านที่เดินทางมาถึงนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิทยาศาสตร์ที่ทางการของทุกท่านนะครับดูจากที่นะครับก็เราเรียนได้นะครับเดี๋ยวมีดูอาหารอร่อยๆนะครับที่อาหารที่เรานะครับในความสุขนะครับที่เราที่มีโอกาสได้นะครับวันนี้นะครับเรามีความสุขในท่านนะครับเราอยู่ในท่านนะครับขอบคุณนิดนึงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับท่านใดนะครับที่ลืมของกุญแจนะครับตกลงได้นะครับรับซื้อได้นะครับไม่ต้องรับซื้อได้นะครับตัวละพันนะครับรับซื้อกุญแจนะครับเราจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนมาเลยไปหน่อยจะมีร้านไม่ฉันเห็นร้านข้าวแกงอาหารตามสั่ง20 บาทเลยจ้ารางวัลได้นะครับรางวัลได้นะครับเย็นนี้ค่ะค่ำคืนนี้ในเวลายาวไปค่ะ ตอนนี้ต้องตื่นก่อนค่ะก่อนได้นะคะฮัลโหลเจ๊กันเลยไม่ได้เจอแฮนด์เมดอันนี้เป็นแมกเนตซูชิแฮร์พิน
ฝากเลยขอโทษครับพวกเป็ด เลยซีฟู้ด พี่แนน อ๋อแล้วไม่ใช่มาไหม เล่นนะคะหมูแซ่บ ยำให้น้ำหมดยำไม่ยำเป็ด ต้มตาลปู มะพร้าวหวานมันนิดนึงนะคะไม่หอมจ้า เสือกฟรีจากลูกค้าเขาเนี่ยฟรีขนมไทยๆเลย Ah si, moi j'en achèterais. Met een grap gekomen.